สวัสดีครับวันนี้ได้ยินในเกมเลยกับแมปปลาพายุนั่นเองนะผมก็เล่นพักหนึ่งแต่ผมขี้เกียจผมก็เลยไม่เลยคือแมปนี้เนี่ยไม่เล่นง่ายแบบนี้เล่นง่ายแต่ไม่แหลกด้วยจริงๆแต่ใครที่ไม่เชื่อเองนี่เล่นไม่เราจะขึ้นไปทางบนถ้าลัดมันจะไปทางไหนมันลงมาทางใต้แปลว่ามันต้องผ่านทางนี้มันต้องผ่านตรงนี้สามเหลี่ยมจะไปรอยอยู่สามเหลี่ยมมันแยกกันคำนวณค่าสไนเปอร์ประเภทเดียวคือเราเป็นเด็กเลี้ยงหนูเรามาตรงไหนอะขึ้นไปอีกนะมันต้องผ่านผู้ลายตาได้ไงเราก็จะขับตรงเลยถ้ามันเปลี่ยนที่ทางมันแหลกจะไปทักขอยืมมาแล้วพายุผ่านไปแล้ว
ต้องไปรับต้องไปรับให้ดูทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่รู้หรือว่าจอยกำลังล่าพายุโอ้โดนดูดแล้วยังมีตายบักเดียวทำไมเยอะจังเลยก่อนรถแล้วก็ลาให้ดีแล้วเดี๋ยวคิดหน่อยจะเป็นอะไรกันสวัสดีครับ